พระอัญญาโกฏัญญะเอตทัคคะในทางลัตตัญญูพระอัญญาโกฏัญญะเกิดในตระกูลพราหมณ์ในหมู่บ้านโทนวัตถุอันไม่ไกลจากกรุงกบิลพัสมากนักเดิมชื่อโกฏัญญะเมื่อเจริญเติบโตขึ้นได้ศึกษาศิลปวิทยาจบไตรเพศและวิชาการทำนายลักษณะอย่างเชี่ยวชาญเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้5 วันพระเจ้าสุโธทนะพระบิดาได้เชิญพราหมณ์108 คนมาเลี้ยงโภชนาหารในพระราชนิเวศเพื่อทำนายพระลักษณะตามราชประเพณีให้คัดเลือกพราหมณ์ผู้มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษจาก108 คนเหลือ8 คนและมีอัญญาโกฏัญญะอยู่ในจำนวน8 คนนี้ด้วยในบรรดาพราหมณ์ทั้ง8 คนนั้นพระอัญญาโกฏัญญะมีอายุน้อยที่สุดจึงทำนายเป็นคนสุดท้ายฝ่ายพราหมณ์7 คนแรกได้พิจารณาตรวจดูพระลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะอย่างละเอียดเห็นถูกต้องตามตำรามหาปุริลักษณะพยากรณ์ศาสตร์ครบทุกประการแล้วจึงยกนิ้วมือ2 นิ้วเป็นสัญลักษณ์ในการทำนายเป็น2 ในเหมือนกันทั้งหมดว่าพระราชกุมารนี้ถ้าดำรงอยู่ในเพศฆราวาสจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้รับชัยชนะทั่วปฐพีมณฑลจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลกและแนะนำสั่งสอนเวนยสัตว์โดยไม่มีศาสดาอื่นยิ่งไปกว่าส่วนโกฏัญญพราหมณ์ได้สั่งสมบารมีมาครบถ้วนตั้งแต่อดีตชาติการเกิดในภพนี้ก็จะเป็นภพสุดท้ายจึงมีปัญญามากกว่าพราหมณ์ทั้ง7 คนแรกได้พิจารณาตรวจดูพระลักษณะของพระกุมารโดยละเอียดแล้วได้ยกนิ้วขึ้นเพียงนิ้วเดียวเป็นการยืนยันการพยากรณ์อย่างเด็ดเดี่ยวเป็นในเดียวเท่านั้นว่าพระราชกุมารผู้บริบูรณ์ด้วยมหาบุรุษลักษณะอย่างนี้จะไม่อยู่ครองเพศฆราวาสอย่างแน่นอนจะต้องเสด็จออกบรรพชาและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยครั้นการเวลาล่วงเลยมาถึง29 ปีเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชาโกฏัญญพราหมณ์ได้ทราบข่าวก็ดีใจเพราะตรงกับคำทำนายของตนจึงรีบชวนบุตรของพราหมณ์ทั้ง7 คนที่ร่วมทำนายด้วยกันนั้นโดยกล่าวว่าบัดนี้เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารโอรสของพระเจ้าสุโธทนะเสด็จออกบรรพชาแล้วพระองค์จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูเจ้าแน่นอนถ้าบิดาของพวกท่านยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะออกบวชด้วยกันกับเราถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาจะบวชก็จงบวชตามเสด็จพระมหาบุรุษพร้อมกันเถิดบุตรพราหมณ์เหล่านั้นยอมออกบวชเพียง4 คนคือวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิโกฏัญญะจึงพามานพทั้ง4 คนพร้อมด้วยตนรวมเป็น5 คนได้นามบัญญัติว่าปัญจวัคคีย์ออกบวชติดตามถามหาพระมหาบุรุษไปตามสถานที่ต่างๆจนมาพบพระองค์กำลังบำเพ็ญความเพียรอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมด้วยความมั่นใจว่าพระองค์
จะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างแน่นอนจึงพากันเข้าไปอยู่เฝ้าทำกิจวัตรอุปถากด้วยการจัดน้ำใช้น้ำฉันและปัดกวาดเสนาสนะเป็นต้นด้วยหวังว่าเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรดพวกตนให้ตามรู้บ้างเมื่อพระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างอุกฤษเป็นเวลาถึง6 ปีก็ยังไม่บรรลุพระโพธิญาณจึงทรงดำริว่าวิธีนี้คงจะไม่ใช่ทางตรัสรู้จึงทรงเลิกละความเพียรด้วยการทรมานร่างกายหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตเลิกอดพระกยาหารกลับมาเสวยตามเดิมเพื่อบำรุงพระวรกายให้แข็งแรงฝ่ายปัญจวัคคีย์ผู้มีความเลื่อมใสในการปฏิบัติแบบทรมานร่างกายครั้นเห็นพระโพธิสัตว์ละความเพียรนั้นแล้วก็รู้สึกหมดหวังจึงพากันหลีกหนีทิ้งพระโพธิสัตว์ให้ประทับตามลำพังอยู่พระองค์เดียวพากันเที่ยวสัญจรไปพักอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสีครั้นพระโพธิสัตว์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วทรงดำริพิจารณาหาบุคคลผู้สมควรจะฟังพระปฐมเทศนาและตรัสรู้ตามได้โดยเร็วในชั้นแรกพระองค์ทรงระลึกถึงอาจารย์ทั้งสองที่พระองค์เคยเข้าไปศึกษาคืออาลาลดาบทกาลามโคตแต่ได้ทราบว่าท่านได้ถึงแก่กรรมไป7 วันแล้วและอีกท่านหนึ่งคืออุทกดาบทรามบุตรแต่ก็ได้ทราบด้วยพระญาณว่าท่านเพิ่งจะสิ้นชีพไปเมื่อวานนี้เองต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ผู้ซึ่งเคยมีอุปการะคุณแก่พระองค์เมื่อสมัยทำทุกขกิริยาและทรงทราบว่าขณะนี้ท่านทั้ง5พักอาศัยอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันทรงดำริดังนี้แล้วจึงได้เสด็จพุทธดำเนินไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันฝ่ายปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั่งสนทนากันอยู่เห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกลเข้าใจว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อแสวงหาผู้อุปถากจึงทำกติกากันว่าพระสมณโคดมนี้คลายความเพียรแล้วเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักง่ายพวกเราไม่ควรกราบไหว้ไม่ควรลุกขึ้นต้อนรับไม่รับบิณฑบาตและจีวรของพระองค์เลยเพียงแต่จัดอาสนะไว้เมื่อพระองค์ปรารถนาจะประทับนั่งก็จงนั่งตามพระอัธยาศัยเถิดครั้นพระพุทธองค์เสด็จมาถึงต่างพากันลืมกติกาที่นัดหมายไว้กลับทำการต้อนรับเป็นอย่างดีดังที่เคยทำมาแต่ยังใช้คำทักทายว่าอาวุโสและเรียกพระนามว่าโคตมะอันเป็นถ้อยคำที่แสดงความไม่เคารพดังนั้นพระพุทธองค์ทรงห้ามแล้วตรัสว่าอย่าเลยพวกเธออย่ากล่าวอย่างนั้นบัดนี้ตถาคตได้บรรลุอมตะธรรมเองโดยชอบแล้วเธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังเถิดเราจะแสดงให้ฟังเมื่อเธอปฏิบัติตามที่เราสอนแล้วไม่นาน
ก็จะบรรลุอมตะธรรมนั้นอาวุโสโคดมแม้นพระองค์บำเพ็ญอย่างอุกิจเห็นปานนั้นก็ยังไม่บรรลุธรรมพิเศษอันใดบัดนี้พระองค์คลายความเพียรนั้นแล้วหันมาปฏิบัติเพื่อความเป็นคนมักมากแล้วจะบรรลุอมตะธรรมได้อย่างไรพระพุทธองค์ตรัสเตือนปัญจวัคคีย์ให้ระลึกถึงความหลังว่าท่านทั้งหลายจำได้หรือไม่ว่าวาจาเช่นนี้เราเคยพูดกับท่านบ้างหรือไม่ปัญจวัคคีย์ระลึกขึ้นได้ว่าพระองค์ไม่เคยตัดมาก่อนเลยจึงยินยอมพร้อมใจกันฟังพระธรรมเทศนาโดยเคารพพระพุทธองค์ทรงประกาศพระสัพพัญญุตญาณแก่เหล่าปัญจวัคคีย์โดยตรัสพระธรรมจักรกัปปวัฏนสูตรเป็นปฐมเทศนาซึ่งเนื้อความในพระธรรมเทศนานี้พระพุทธองค์ทรงตำหนิหนทางปฏิบัติอันไร้ประโยชน์สองทางที่บรรพชิตไม่ควรเสพคือ 1. กามสุขันลิกานุโยคการปฏิบัติที่ย่อหย่อนเกินไปแสวงหาแต่กามสุขอันพัวพันหมกมุ่นแต่รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสซึ่งเป็นสิ่งเลวทรามเป็นเหตุให้ตั้งบ้านเรือนเป็นกิจของคนกิเลสหนามิใช่ของพระอริยะมิใช่ทางตรัสรู้หาประโยชน์มิได้ 2. อัตตกิลมัฏฐานุโยคการปฏิบัติตนให้ได้รับความลำบากเคร่งครัดเกินไปกระทำตนให้ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นการกระทำที่เหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้นจากนั้นพระพุทธองค์ตรัสชี้แนะวิธีการปฏิบัติแบบมัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติแบบกลางๆไม่ย่อหย่อนเกินไปแบบประเภทที่ 1และไม่ตึงเกินไปแบบประเภทที่ 2ดำเนินตามทางสายกลางซึ่งเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เรียกว่าอริยอัตถังคิกมัคคือทางอันประกอบด้วยองค์8ประการได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบคือปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบคือการดำริออกจากกาม 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบคือการเว้นจากวจีทุจริต 4. สัมมากัมมันตะทำการงานชอบคือการเว้นจากกายทุจริต 5. สัมมาอาชีพเลี้ยงชีพชอบคือการเว้นจากการเลี้ยงชีพในทางที่ผิด 6. สัมมาวายามะความเพียรชอบคือการละความชั่วทำแต่ความดี 7. สัมมาสติระลึกชอบระลึกในสติปัฏฐาน 4 8. สัมมาสมาธิตั้งจิตไว้ชอบคือการเจริญฌานทั้ง 4เมื่อจบพระธรรมเทศนาธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากทุลีมนทินเกิดขึ้นแก่อัญญาโกฏัญญะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมด
มีความดับไปเป็นธรรมดาพระพุทธองค์ทรงทราบว่าอัญญาโกฏัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนาแล้วจึงทรงเปล่งอุทานด้วยความพอพระทัยว่าอัญญาสิวัตโพโกฏัญโยอัญญาสิวัตโพโกฏัญโยซึ่งแปลว่าโกฏัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอด้วยพระพุทธดำรัสนี้คำว่าอัญญาจึงเป็นคำนำหน้าชื่อของท่านโกฏัญญะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนเป็นที่รู้ทั่วกันว่าพระอัญญาโกฏัญญะต่อจากนั้นท่านได้กราบทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทด้วยพระดำรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิดด้วยวาจาเพียงเท่านี้โกณฑัญญะก็สำเร็จเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานับว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกในโลกและการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาวันต่อมาท่านที่เหลืออีก4 คนก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันและอุปสมบทด้วยกันทั้งหมดพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าพระวัญจวัคคีย์มีญาณแก่กล้าพอที่จะบรรลุธรรมเบื้องสูงได้แล้วจึงตัดพระธรรมเทศนาอนันตลักขณสูตรคือสูตรที่แสดงแห่งเบญจขันธ์ว่าเป็นอนัตตาความไม่มีตัวตนโปรดพระปัญจวัคคีย์เมื่อจบพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอเสขบุคคลด้วยกันทั้งหมดขณะนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก6 องค์รวมทั้งพระบรมศาสดาด้วยพระอัญญาโกฏัญญะเมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วพระพุทธองค์ทรงส่งออกไปประกาศพระศาสนาพร้อมด้วยสาวกรุ่นแรกจำนวน60 รูปท่านได้เดินทางไปยังบ้านเดิมของท่านได้นำหลานชายชื่อปุณณมันตนีซึ่งเป็นบุตรของนางมันตนีผู้เป็นน้องสาวของท่านมาบวชและได้มีชื่อว่าพระปุณณมันตนีบุตรเถระเพราะความที่ท่านเป็นพระเถระผู้มีอายุพรรษาการมากมีประสบการณ์มากจึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้รัตตัญญูหมายถึงผู้รู้ลาตรีนานพระอัญญาโกฏัญญะเป็นพระเถระผู้เฒ่าไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะชอบหลีกเล้นอยู่ในสถานที่อันสงบวิเวกตามลำพังในคัมภีร์มโนรสปุรณีและคัมภีร์ธุรัตวิลาสินีกล่าวไว้ตรงกันว่าเป็นเวลา12 ปีก่อนที่ท่านจะปรินิพพานท่านได้กราบทูลลาพระบรมศาสดาไปจำพรรษาณป่าหิมพวันตามลำพังนอกจากต้องการความสงบดังกล่าวแล้ว
ยังมีเหตุผลส่วนตัวของท่านอีก3 ประการคือ 1. ท่านไม่ประสงค์จะเห็นพระอัครสาวกคือพระสารีบุตรเถระและพระมหาโมคคัลลานะเถระผู้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยแบ่งเบาภาระของพระพุทธองค์กิจการพระศาสนาด้านต่างๆที่ต้องมาแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระผู้เฒ่าชราอย่างท่านซึ่งสังขารนับวันจะล่วงโรยและใกล้แตกดับเข้าไปทุกขณะ 2. ท่านได้รับความเหน็ดเหนื่อยอย่างมากที่ต้องคอยต้อนรับผู้ไปมาหาสู่ซึ่งมีทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์การอยู่ในเสนาสนะใกล้บ้านจึงไม่เหมาะสมสำหรับพระแก่ชราอย่างท่าน 3. ท่านเบื่อหน่ายในความดื้อรั้นของพระลัทธิวิหาริกรุ่นหลังๆที่มักประพฤตินอกลู่นอกทางห่างไกลจากการบรรลุมรรคผลท่านได้อยู่จำพรรษาในป่าหิมพานต์บริเวณใกล้สระฉัตรทันเป็นเวลานาน12 ปีวันที่ท่านจะนิพพานท่านพิจารณาอายุสังขารแล้วได้มาเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อกราบทูลลานิพพานครั้นพระพุทธองค์ประทานอนุญาตแล้วท่านเดินทางกลับยังป่าหิมพานต์และนิพพานในบรรณศาลาที่พักริมสระฉัตรทันนั้นพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกจำนวนมากได้เสด็จไปทำฌาปนกิจให้ท่าน